สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านผู้หญิงต้องแกร่งค่ะคลิปนี้นะคะจะพามาชมบรรยากาศร้านอาหารทานทะเลซีฟู้ดนะคะย่านบางขุนเทียนค่ะตามมาชมบรรยากาศมุมต่างๆของร้านได้เลยค่ะก่อนถ่ายคลิปนะคะก็ได้ขออนุญาตทางร้านแล้วนะคะทางร้านก็แจ้งบอกว่าถ่ายได้ตามสบายเลยนะคะอยากจะบอกทุกคนว่าร้านบรรยากาศดีมากๆนะคะวิวรอบๆนี่ก็แบบว่าเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะบริเวณร้านนะคะกว้างขวางมากนะคะทุกคนจัดแต่ละโซนได้เหมาะสมลงตัวมากๆเลยค่ะร้านเหมาะกับการจัดงานเลี้ยงต่างๆได้ดีเลยนะคะทุกคนไม่ว่าจะงานเลี้ยงวันเกิดงานแต่งงานนะคะเขาก็จะมีโซนห้องแอร์เนาะที่แบบบรรจุคนได้เยอะนะคะเป็นงานฉลองอะไรเงี้ยเหมาะมากๆเลยค่ะร้านจัดแบบว่าอยากให้มาชมด้วยตัวเองนะคะมาชมบรรยากาศด้านเอาท์ดอร์กันบ้างค่ะเห็นน้องพนักงานนะคะบอกว่าตอนเย็นๆเนี่ยคนจะเต็มเลยนะคะแสงนะคะบรรยากาศก็จะชิลๆนะสบายๆจากลมทะเลนะคะมุมนี้นะคะลมแรงมากๆเลยค่ะอร่อยแต่ว่ามันเป็นน้ำสับปะรดเอาผมหลุดเลย
จะบอกทุกคนว่ากับข้าวที่นี่อร่อยมากนะคะ มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพพลานามัยนะคะ สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ติดตามชมคลิปหน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย